กองทัพอากาศชี้แจงกรณีเครื่องบินขับไล่ F5 สังกัดฝูงบิน 211 กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานีประสบอุบัติเหตุที่จังหวัดลพบุรีโดยก่อนเกิดเหตุเครื่องบินลำนี้บินมาจากกองบิน 4 อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับเครื่องบินอีกลำเพื่อไปปฏิบัติภารกิจการบินยุทธวิธีประยุกต์ที่สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีแต่เครื่องเกิดขัดข้องนักบินจึงดีดตัวออกมาแต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลชัยบาดาลล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วหลังเกิดเหตุพลอากาศเอกณภาเดชทูปะเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศได้ให้คณะกรรมการสอบสวนอากาศอุบัติเหตุกองทัพอากาศเดินทางไปตรวจสอบทันที